เงี่ยเต๋อเงี่ยเต๋อตื่นตายแล้วลุกขึ้นมาเราจะไปกันแล้วเจ้าพร้อมหรือยังจะหากำลังให้ข้าสักมื้อก่อนออกเดินทางข้าจะได้มีแรงณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสองสามีภรรยาอาศัยอยู่สามีนามว่าเงี่ยเต๋อส่วนภรรยานามว่านางสี่ทั้งสองมีลูกด้วยกันอยู่3 คนคนเล็กยังเป็นทารกส่วนอีก2 คนอายุไล่เลี่ยกัน5 และ 6 ขวบนางสี่นั้นขึ้นชื่อเรื่องเป็นคนปากร้ายอารมณ์ร้อนและเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจนางมักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านไปทั่วโดยเฉพาะเรื่องสัตว์เลี้ยงหากมีเป็ดไก่หรือหมูของใครหลุดเข้ามาเดินเพ่นพ่านในลานบ้านของนางไอหมูพวกนี้ไม่มีที่อยู่หรือไงมันทำอะไรที่นี่ไม่รู้หรือว่ามันสกปรกข้าน่ะนางสีขว้างท่อนไม้ใส่หมูตัวนั้นอย่างจังจนมันแน่นิ่งสิ้นใจตายคาที่เพื่อนบ้านเจ้าของหมูวิ่งตามเสียงมาเห็นเข้าก็โกรธจัดนางสีเอ็งฆ่าหมูฆ่าจิตใจเอ็งมันทำด้วยอะไรวะมันก็แค่เดินผ่านมาเอ็งถึงกับต้องตีมันให้ตายเลยเหรอหมูของเจ้ายายเจ้าไม่พาไปอยู่บ้านเจ้าปล่อยมาแถวนี้มาเล่นที่นี่มันสกปรกถ้ายังมาอีกข้าตีตายก็สิ้นเรื่องน้อยระรานบ้าบออะไรกันที่ไก่ที่หมูของบ้านเองแหกคอกเข้าไปคุยเขี่ยกินผักกินข้าวเปลือกในลานบ้านข้ายังไม่เคยเอาไม้ไล่ตีมันสักครั้งเลยข้าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนบ้านข้าไล่มันกลับมาดีๆตลอดแต่ดูเองทำกับข้าสิเองมันคนเห็นแก่ตัวสัตว์คนอื่นเองฆ่าทิ้งเหมือนไม่มีเจ้าของแต่สัตว์ตัวเองปล่อยให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหน้าดันด้านอย่ามาปากดีนะโว้ยสัตว์ของข้ามันฉลาดมันรู้ว่าอะไรสะอาดไม่สะอาดไม่สกปรกโสโครกเหมือนสัตว์พวกเองหรอกหากจะใจดำขนาดนี้เจ้าก็หนีไปอยู่คนเดียวเถอะไม่ต้องมาอยู่ในหมู่บ้านร่วมกับคนอื่นหรอกนางสีทะเลาะกับชาวบ้านบ่อยครั้งจนเริ่มเบื่อหน่ายและไม่อยากจะอยู่ร่วมกับใครอีกเนี่ยเตอะข้าว่าชาวบ้านที่นี่มันใจดำกับเราเหลือเกินนะเอะอะก็หาว่าข้าใจร้ายทั้งที่พวกมันนั่นแหละไม่ดูแลสัตว์ให้ดีเองปล่อยให้มาระรานบ้านคนอื่นมันน่ารังเกียจช่างเถอะเมียข้าต่างคนต่างอยู่จะช่างมันได้ยังไงพวกชาวบ้านนี่นะมันใจดำเหลือเกินอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีเกิดเรื่องอะไรพวกมันคงไม่ช่วยเราหรอกพาลูกและเราไปอยู่ที่ไร่ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ที่ไร่กันเถอะไม่ต้องอยู่กับพวกชาวบ้านนี่หรอกเมียข้าช่างเธอเราอยู่ที่นี่แหละไปอยู่ไกลนั่นหากมีอะไรขึ้นมาจะไม่มีใครช่วยเหลือเราจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เราไปเลี้ยงที่ไร่แล้วค่อยกลับมานอนอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านดีกว่าเนี่ยเตอะพวกชาวบ้านนี่มันไม่รักเราหรอกมีอะไรขึ้นมาก็คงไม่มีใครช่วยหรอกมีแต่พวกใส่ร้ายพวกเราเมื่อภรรยายืนกรานเช่นนั้นสองสามีภรรยาจึงค่อยๆทยอยเก็บข้าวของพาลูกน้อยทั้ง3 คนออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปอาศัยอยู่ที่ไร่ห่างไกลผู้คนใช้ชีวิตตามลำพังวันหนึ่งเสบียงอาหารเริ่มร่อยหรอเงี่ยเต๋อจึงจำต้องคว้าปืนแก๊ปคู่กายเดินลึกเข้าไปในดงดิบเพื่อล่าสัตว์บรรยากาศในป่าวันนี้
เงียบสงัดผิดปกติ ท่านใดนั้นจมูกเขาก็ได้กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งลอยมาแตะจมูกเงียเตอค่อยๆแหวกพุ่มไม้ดูภาพตรงหน้าทำเอาเขาขนลุกสู้ไปทั้งตัวเบื้องหน้าคือเสือโคร่งตัวมหึมากำลังก้มหน้าก้มตาฉีกกระชากเนื้อหมูป่าอย่างตะกละตะกรามขณะนั้นเงียเตอกัดฟันข่มความกลัวยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปที่ร่างใหญ่นั้นเสียงปืนดังกึกก้องเงียเตอไม่กล้าตามไปจึงรีบเข้าไปดูซากหมูป่าเขานำซากหมูป่าที่เสือกินเหลือกลับมาที่กระท่อมระหว่างทางเงียเตอก็เจอกับชาวบ้านคนหนึ่งเดินสวนมาโอ้เงียเตอเจ้าได้ยิงหมูป่ามาจากไหนวะนั่น ไม่ใช่ข้ายิงหรอกข้ากะจะไปล่าสัตว์แต่เจอเสือเพิ่งกัดหมูตัวนี้มาข้าเลยยิงมันหนีไปข้าดูแล้วยังดีกินเลยเอามากินน่ะ เฮ้ยกินไม่ได้นะเว้ยคนเฒ่าคนแก่บอกไว้ของเดนเสือมันมีอาถรรพ์ห้ามกินเด็ดขาด คงไม่เป็นไรหรอกเสือยังไม่ได้กินเลยเนื้อยังดีๆอยู่เลยเนี่ย เงียเตอไม่สนคำเตือนแบกหมูป่าเดินต่อกลับบ้านทั้งสองช่วยกันแล่เนื้อทำอาหารกินกันอย่างอร่อยแต่หลังจากมื้อนั้นผ่านไปไม่นานเงียเตอก็เริ่มมีอาการแปลกๆเขาเริ่มจับไข้หนาวสั่นในยามค่ำคืนขณะที่เงียเตอนอนซมอยู่เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเงียเตอเงียเตอเจ้าเตรียมตัวเสร็จหรือยัง ถ้าเจ้าเตรียมตัวเสร็จแล้ว2-3 วันต่อจากนี้ เราจะมารับพาเจ้าไปเป็นปู่ของเรา โอ้แล้วพวกเจ้าคือผู้ใด จะพาข้าไปเป็นปู่เจ้าได้อย่างไร แล้วปู่พวกเจ้าล่ะ ไปไหนแล้ว ปู่ของพวกข้าน่ะโดนอะไรบินมากัดไม่รู้ และก็ป่วยหนักจนตายไม่ดีแล้วฉะนั้นพวกข้าเลยจะมาพาเจ้าไปเป็นปู่ของพวกข้าแทน ข้ายังเหลือลูกเมียที่ต้องดูแล ข้าคงไปกับพวกเจ้าไม่ได้หรอก จากนั้นเสียงที่เหมือนเด็กน้อยก็เงียบหายไปเช้าวันนั้นนางซีเห็นสามีอาการไม่ดีและเป็นห่วงจึงฆ่าไก่ตัวหนึ่งกะว่าจะทำต้มไก่ให้สามีกินนางวางไก่ที่เพิ่งตายไว้ข้างกองไฟแล้วถือกระบอกไม้ไผ่เดินไปตักน้ำที่ลำธารท้ายไร่เมื่อนางตักเสร็จเดินกลับมาที่กระท่อมนางถึงกับตกใจแทบช็อกภาพตรงหน้าคือเงียเตอกำลังจับไก่ที่นางเพิ่งฆ่าขึ้นมาดูดเลือดจากคอไก่อย่างหิวกระหาย
จะไปกินไก่ดิบทำไม เงี่ยเต๋อสะดุ้งรีบวางไก่ลงทันที เมียข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงอยากกินเลือดสดๆขนาดนี้ หากไม่ได้กินข้าคงอยู่ไม่ได้เลยจริงๆ นางรีบไปแย่งไก่มา แล้วพาสามีไปนอนรอ ก่อนจะกลับมาทำข้าวต้มไก่ให้สามีกิน แต่แล้วไม่นานหลังจากนั้นเงี่ยเต๋อก็ป่วยหนักจนลุกเดินไม่ได้ อาการทรุดลงอย่างหนัก ก่อนสิ้นใจเขาเลยได้สั่งเสียกับภรรยาไว้ว่า เมียข้าหากข้าไม่ดีข้าตายขึ้นมา เจ้าอย่านำร่างข้าไปฝังไว้ที่อื่นนะ ให้ฝังร่างข้าไว้ในกระท่อมหลังนี้ข้าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ดูแลพวกเจ้าเอง พวกเจ้าอย่ากลัวข้านะ หลังจากนั้นไม่นานเงี่ยเต๋อก็สิ้นใจลงนางสีและลูกๆต่างพากันร้องไห้ระงมนางสีเองใจหนึ่งก็อยากจะพาลูกกลับไปที่หมู่บ้าน แต่พอนึกถึงพวกชาวบ้านที่เคยทะเลาะกันแล้วนางเลยตัดสินใจอยู่ที่กระท่อมกลางไร่นี่ต่อ นางได้ขุดหลุมฝังร่างของสามีไว้กลางกระท่อมตามที่เขาสั่งเสียไว้ คืนแรกหลังจากที่ฝังร่างของเงี่ยเต๋อลงไปกลางกระท่อมนางสีและลูกๆอีก3 คนก็นอนเบียดเสียดกันด้วยความหวาดระแวงบรรยากาศในไร่เงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวดังแกรกกราดดึกสงัดขณะที่ทุกคนกำลังเคลิ้มหลับจู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากหลุมศพ เงี่ยเต๋อเงี่ยเต๋อเจ้าพร้อมหรือยัง ตื่นมา ไปเป็นปู่ของเรากันนะ นางสีสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงนั้นชัดเจนเต็ม2 หูใจเต้นโครมครามด้วยความกลัวแต่นางไม่กล้าลุกขึ้นไปดูแต่ข่มตานอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่มจนเช้ารุ่งเช้านางสีตื่นมาดูที่หลุมศพของสามีพบว่าดินปากหลุมยุบลงไปเล็กน้อยนางพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเพราะดินยังไม่แน่นจึงใช้ชีวิตทำมาหากินกับลูกๆตามปกติตกดึกคืนที่2ความมืดเข้าปกคลุมอีกครั้งระหว่างที่นางนอนกอดลูกๆอยู่เสียงเดิมที่คุ้นหูก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นฟังดูเร่งเร้ากว่าเดิม เงี่ยเต๋อเงี่ยเต๋อแขนเจ้าเปลี่ยนเสร็จหรือยัง ขาเจ้าเปลี่ยนเสร็จหรือยัง ตัวเจ้าเปลี่ยนเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วลุกขึ้นมา เราจะไปกันแล้ว คราวนี้มีความเงียบชั่วอึดใจ ข้ายังไม่เสร็จ พวกเจ้ารออีกวันนะหากแขนขาข้าเปลี่ยนเสร็จแล้วข้าจะไปกับพวกเจ้า นางสีเบิกตาโพลงด้วยความประหลาดใจระคนหวาดกลัวนั่นมันเสียงสามีของนางไม่ผิดแน่นางเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลเสียแล้วแต่พอนึกถึงคำสั่งเสียของสามีว่าจะอยู่ดูแลนางจึงพยายามข่มความกลัวแล้วนอนต่อ
รุ่งเช้าวันที่3นางสีรีบลุกมาดูที่หลุมศพพบว่าหลุมยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัดจนน่าใจหายนางตกใจกลัวจนอยากจะหอบลูกหนีกลับหมู่บ้านแต่ก็ยังลังเลห่วงหน้าพะวงหลังสุดท้ายจึงตัดสินใจอยู่ต่ออีกคืนค่ำคืนที่3มาเยือนหลังจากนางสีและลูกๆกินข้าวเสร็จนางพาลูกเข้านอนจนหลับหมดส่วนตัวนางเองแกล้งหลับแต่หูคอยดักฟังเสียงดึกสงัดเสียงนั้นก็มาตามนัด เงียเตอเงียเตอแขนเจ้าเปลี่ยนเสร็จหรือยังขาเจ้าเปลี่ยนเสร็จหรือยังตัวเจ้าเปลี่ยนเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเราจะไปกันแล้ว แสงจันทร์สลัวส่องให้เห็นเงาตะคุ่มที่ปากหลุมนางเห็นร่างประหลาดหัวเล็กๆผมยาวผิวซีดขาวเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่แต่ร่างกายกลับเล็กเหมือนเด็กรอก่อนพวกเจ้ารอข้าก่อนข้าพร้อมแล้วแต่รอพรุ่งนี้เถิดข้าขอดูหน้าลูกและภรรยาข้าเป็นครั้งสุดท้ายจะหากำลังให้ข้าสักมื้อก่อนออกเดินทางข้าจะได้มีแรง ประโยคสุดท้ายทำเอานางสีขนหัวลุกชันหากำลังหมายถึงอะไรนางค่อยๆถอยกรูดกลับมาที่นอนเหงื่อกาไหลพรากนอนผวาไม่หลับตลอดทั้งคืนรุ่งสางนางรีบตื่นขึ้นมาเดินไปดูที่หลุมศพอีกครั้งภาพที่เห็นทำให้นางเข่าสุดดินที่ฝังกลบหลุมหายไปจนหมดไม้ไผ่ที่วางทับร่างถูกดันเปิดออกนางชะโงกหน้ามองลงไปเห็นมือของสามีบวมเป่งนิ้วยาวผิดปกติราวกับอุ้งตีนสัตว์ร้ายนางรู้ทันทีว่าหายนะมาเยือนแล้วนางต้องหนีเดี๋ยวนี้นางตั้งใจจะพาลูกทั้ง3กลับหมู่บ้านแต่หนทางไกลเกินกว่าจะพาลูกเล็กๆเดินเท้าหนีได้ทันก่อนฟ้ามืดนางจึงตัดสินใจพาลูกคนโต2 คนปีนขึ้นไปหลบอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ที่วางพาดอยู่บนคือหลังคาสูงลูกพวกเจ้าอยู่ตรงนี้นะจะส่งเสียงดังเด็ดขาดแม่จะรีบกลับไปพาคนมาช่วยจำไว้อยู่บนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใครมาเรียกก็อย่าลงไปเด็ดขาดนะท่านแม่หนูจะไปด้วยหนูกลัวหนูไม่อยากอยู่ โอ้โอลูกอยู่นี่นะ อยู่กับพี่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะรีบไปแล้วจะรีบกลับมานะ เชื่อแม่นะ สั่งเสียเสร็จนางสีก็รีบปีนลงมาแล้วดึงบันไดไม้ออกไปซ่อนจากนั้นนางก็คว้ามีดเล่มหนึ่งมาถือไว้ในมือแล้วแบกลูกคนสุดท้องขึ้นหลังวิ่งหน้าตั้งออกจากกระท่อมมุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อกลับไปตามชาวบ้านมาช่วยทันทีบนคือหลังคาสูงใต้ถุนเรือนเด็กน้อย2 พี่น้องนั่งตัวสั่นกอดกันกลมรอคอยแม่กลับมาตั้งแต่เช้าจนตะวันตกดินความมืด
เริ่มโรยตัวลงมาพร้อมกับความเงียบสงัดที่น่าหวาดหวั่น ท่านพี่เมื่อไหร่ท่านแม่จะกลับมาข้าหิวข้าวแล้วข้ากลัว ไม่เป็นไรนะน้องข้าอีกเดี๋ยวท่านแม่ก็จะกลับมาแล้ว อดทนอีกหน่อยนะ อย่าร้องไห้ เดี๋ยวใครได้ยิน ทันใดนั้นท่ามกลางความเงียบจู่ๆก็มีเสียงดินร่วงกราวและเสียงขยับตัวดังขึ้นมาจากหลุมศพกลางกระท่อม เด็กทั้งสองสะดุ้งสุดตัวรีบชะโงกหน้าลงไปดู ภาพที่เห็นทำเอาเลือดในกายเด็กน้อยเย็นเฉียบร่างของเงียบตัวค่อยๆลุกขึ้นมาจากหลุมศพอย่างช้าๆแต่ทว่านั่นไม่ใช่พ่อคนเดิมอีกต่อไปดวงตาของมันแดงกำร่างกายดูผิดรูปผิดร่างจะเป็นคนก็ไม่ใช่จะเป็นเสือก็ไม่เชิงผิวหนังมีขนหยาบกร้านงอกออกมาและที่ก้นมีหางยาวงอกออกมาสายไปมาเงี่ยเต๋อในร่างผีเสือแงนหน้าขึ้นมองลูกทั้งสองที่อยู่บนขื่อมันสะแยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันที่แหลมคมเรียงรายเต็มปาก ลูกชายและลูกสาวข้าท่านแม่ไปไหนแล้วข้าบอกให้รอข้าไม่ใช่หรือ ท่านพ่อท่านแม่กลับบ้านไปแล้วทิ้งให้ข้ากับท่านพี่อยู่กันสองคน เป็นเช่นนั้นหรืองั้นพวกเจ้าสองคนก็ลงมาเถิดลงมาอยู่กับพ่อนะมา มันยื่นแขนขึ้นมาหา ลูกสาวคนเล็กเห็นพ่อเรียกก็ทำท่าทีจะลงไปหา เขาสังเกตเห็นความผิดปกติที่น่าสยดสยอง ทั้งร่างกายที่เปลี่ยนไป และลิ้นที่คอยเลียปากอยู่ตลอดเวลา น้องข้าไม่ต้องลงไป คนนั้นไม่ใช่พ่อของเรา ลูกนี่พ่อเอง ลงมาเถิดพ่ออยู่นี่แล้ว ท่านพ่อท่านตายแล้วนี่ทำไมท่านถึงอยู่ตรงนี้ได้ ลูกพ่อยังไม่ตายพ่อแค่นอนพักผ่อน2-3 วันลงมาเถิดนะพ่อเองไม่ต้องกลัวนะลูก อย่าไปเชื่อนะ นั่นไม่ใช่พ่อเรา เมื่อเห็นว่าเด็กๆไม่ยอมลงมา และตนเองก็กระโดดขึ้นไปไม่ถึง เงี่ยเต๋อผีเสือจึงเดินวนเวียนไปมาด้วยความหงุดหงิดทันใดนั้น สายตามันก็เหลือบไปเห็นบันไดที่แม่นางซีซ่อนไว้ไม่ไกล มันเดินเข้าไปหยิบมาพาดกับคาน แล้วค่อยๆปีนขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ทีละขั้น ทีละขั้น เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตามจังหวะการปีน เด็กทั้งสองถอยกรูดไปจนชิดหมู่ ตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวสุดขีด
นะกำลังจะคลืบคลานเข้ามาใกล้เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวร่างของเงี่ยเต๋อผีเสือกระเด็นตกลงมาจากบันไดกระแทกพื้นดังตุบนอนแน่นิ่งไปที่ประตูเรือนปู่และญาติพี่น้องถือปืนยืนหอบหายใจโดยมีนางสียืนตัวสั่นอยู่ข้างหลังพวกเขามาช่วยเด็กๆได้ทันเวลาพอดีรีบไปเอาตัวเด็กๆลงมาเร็วญาติรีบปีนขึ้นไปรับตัวเด็กทั้งสองลงมาสู่อ้อมกอดแม่จากนั้นปู่และคนอื่นๆก็ค่อยๆเดินเข้าไปดูร่างของเงี่ยเต๋อที่นอนแน่นิ่งอยู่เมื่อเห็นสภาพศพใกล้ๆทุกคนต่างตกตะลึงนี่มันแปลกนักมันกลายร่างเป็นเดรัจฉานไปแล้วหากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไปอาจเป็นอันตรายต่อหมู่บ้านเราได้รีบนำร่างเงี่ยเต๋อไปฝังเดี๋ยวนี้ชาวบ้านช่วยกันลากร่างของเงี่ยเต๋อลงกลับไปในหลุมเดิมแล้วรีบโกยดินฝังกลบจนมิดจากนั้นท่านปู่ก็หยิบแท่งเหล็กปลายแหลมยาวที่เตรียมมาปักลงไปกลางหลุมศพตรงตำแหน่งหน้าอกอย่างแรงเสียงร้องโหยหวนนั้นดังก้องไปทั่วก่อนจะเงียบเสียงลงปู่รีบพาทุกคนและเด็กๆออกจากกระท่อมอาถรรพ์นั้นทันทีเงี่ยเต๋อเงี่ยเต๋อตื่นตายแล้ว ลุกขึ้นมา เราจะไปกันแล้ว เจ้าพร้อมหรือยัง ทว่าคราวนี้ไร้ซึ่งเสียงตอบรับใดๆจากหลุมศพมีเพียงความเงียบงันและความว่างเปล่าที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณหลังจากเหตุการณ์นั้นนางสีและลูกๆย้ายกลับไปอยู่ที่หมู่บ้านนางหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนไม่กล้าทำตัวร้ายกาจอีกนางค่อยๆปรับเปลี่ยนนิสัยพยายามเข้ากับชาวบ้านและใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขสืบมา